ครับผมวันนี้แปลมาหมายน้ำปิงครับน้ำแห้งกันนะครับมายิงปลากดคลองเขาทีมงานก็ปลากดคลองหัวน้อยหรือปลาช่วยกันฮะช่วงเช้าทีมงานมาได้นอกก่อโอ้อนุบาลครับผมอนุบาลเดี๋ยวรอชมภาคบ่ายครับรีวิวเล็กสวกนะอุปกรณ์ไล่ป่าครับผมทานอูลงไปแล้วรอชมครับตำบลน้ำเหลืองตอนเย็นเจอกันครับผมน้ำปูนไปแล้วครับแล้วก็โคจกตอกบนต้องย้ายบ่ายแล้ว